แล้วก็ในช่วงท้ายๆคลิปนะครับพี่ไม้ก็จะมีฟรีสไตล์บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับเนื่องจากมันขึ้นฟ้องนะครับมอเตอร์โอเวอร์โหลดมานะครับพี่ไม้ก็เลยไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่นะแต่หลังจากที่บินเสร็จนะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรความร้อนก็ไม่ได้ร้อนมากจนเกินไปนะครับจับแล้วก็รู้สึกว่าร้อนนะครับแต่ว่าไม่ได้ร้อนถึงขั้นแบบแตะไม่ได้ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ